ทรมานกับรอยยิ้มเธอเสมอได้อยู่และยืนไกลๆคนอย่างเธอแต่ทำไมมันไกลหัวมาแล้วสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะมาแล้วค่ะเข้าข้างในเลยนะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะคุณนันมองหาใครอยู่หรือเปล่าคะเปล่าครับครูบอกหมอนอิงให้แล้วนะคะแต่ครูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหมอนอิงจะมาหรือเปล่าเห็นบอกว่ายุ่งๆน่ะแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะคุณนันจะมาด้วยเหรอใช่เราอยากมาวันเกิดคุณนันเราได้แต่ไปคาวเกอร์ด้วยนะหมอนอิงนี่แต่งตัวน่ารักนะคะจริงไหมคะคุณนันก็วันงานน่ะงั้นเชิญคุณพ่อคุณแม่ข้างในงานเลยค่ะไม่แปลกเหมือนกันทั้งพ่อทั้งลูกเลยเหมือนอะไรเฮ้ยนี่คุณฉันบอกให้ออกมาดิครับเบาๆหน่อยสิครับเดี๋ยวเด็กตกใจหมดขอโทษทีครับคือนี่มาอะไรกันผันครับนายเห็นไอ้พวกนี้ไหมฮะเห็นครับก็มีคุณภูคุณฟ้าใสแล้วก็นายพีทไงครับนายฉันรู้แล้วนี่แกกวนฉันหรือไงฮะฉันหมายความว่าฉันบอกแล้วไงว่าห้ามพวกนี้เข้ามาในไร่ของฉันแล้วแถมแต่งตัวเหมือนฉันอีกก็มันเป็นธีมของงานนะครับนายแล้วอีกอย่างนึงที่นี่ฟาร์มเดอะเล็กครับไม่ใช่ไร่ของเรารู้น่ะว่ามันทีมงานแล้วก็รู้ด้วยว่าไม่ใช่ไล่เราฟ้าใสนี่ถ้าไม่ได้แกงานคงออกมาไม่ได้ดีแบบนี้หรอกนี่แกไม่ต้องมาถ่อมตัวเลยนะฉันน่ะแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยมีแต่แกวิ่งวุ่นอยู่คนเดียวคุณน้ำพึ่งเหนื่อยแย่เลยนะครับวันนี้ไม่เป็นไรค่ะถึงเหนื่อยแต่ฉันก็มีความสุขนะคะใครเชิญแกมาไม่ทราบออกไปคุณภูกับฟ้าใสเป็นแขกของฉันเองค่ะแขกฉันอนุญาตให้เธอจัดงานนี้แต่ไม่ได้หมายเขาว่าเธอจะเชิญใครมาก็ได้ก็คุณเป็นคนเซ็นอนุญาตให้ฉันเชิญแขกมาได้นี่คะฉันนี่เหรอเซ็นใช่ค่ะนี่ไงคะคุณดูสิคะฉันลิสต์ชื่อแขกที่จะเชิญมาในงานหมดทุกคนแล้วคุณก็เป็นคนเซ็นอนุญาตเองโอ้โหลีไปเยอะแบบนี้ใ
ครมันจะไปรู้อ่ะแล้ววันนั้นมันก็หนาวแล้วมันก็มืดด้วยถือว่าทำเพื่อคุณนันนะคะแล้วช่วยบอกไอ้โยงด้วยนะเดี๋ยวก่อเรื่องบอกตัวเองดีกว่าไหมพูดอะไรเอ้ยฟ้าขอเถอะนะคะวันนี้เป็นงานวันเกิดคุณนันขอให้ทุกคนทำหน้าที่ตามเอกสารเถอะนะคะนะคะส่วนคุณเทิดคุณก็ควรไปเตรียมตัวได้แล้วนะคะเตรียมทำไมนี่ค่ะพ่อครับขอบคุณนะครับพ่องานเจ๋งมากเลยนะครับพพาลูกมางานนี้เด็กคนนี้เกเรจะตายใครๆก็รู้ฉันขอโทษค่ะที่ดูแลคุณนันไม่ดีฉันให้โอกาสเธอมามากพอแล้วฉันอยากจะรู้จริงๆเลยว่าไอ้ครูอย่างเธอจะรับผิดชอบกับเรื่องนี้ยังไงฮะพรุ่งนี้ไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้าอีกเมื่อไหร่จะเลิกเกเรฉันบอกว่านันไม่ได้ผิดถ้าคุณนันยังจะเถียงพ่ออยู่แบบนี้พ่อจะกักบริเวณคุณนันห้ามออกไปไหนจากห้องหนึ่งสัปดาห์นันอยากออกไปหาครูจังแต่พ่อห้ามนันออกไปทรมานกับรอยยิ้มเธอเสมอได้อยู่และยืนไกลๆคนอย่างเธอแต่ทำไมมันไกลหัวใจความอ่อนหวานเธอทำให้ใจสลายทำให้ต้องวุ่นวายกับการกระทำของเธอที่แสนดีเพราะรู้จะให้เธอรักฉันคงไม่ไหวมันก็เหมือนน้ำแข็งกับไฟที่ทำให้ฉันละลายแค่เพียงเสี้ยวนาทีต้องซ่อนเอาไว้เก็บอยู่ในหัวใจดวงนี้ก็เพราะว่ารู้ดีว่ามันคงจะเป็นไปไม่ได้ในฝันของฉันมีเธอเป็นเจ้าหญิงฉันเป็นเจ้าชายที่รักกันมากมายชั่วการโอ้แต่ฝันก็คือฝันพอตื่นก็อีกอยู่ก็ฝันไปตลอดกาลอย่างนี้ไม่อยากลืมตาก็กลัวว่าคนบนฟ้าจะแกล้งกันที่ทำให้เธอและฉันนั้นได้เจอกันทุกวันแต่ไม่ทำให้เธอรักฉัน